ศูนย์พยากรณ์อากาศแห่งชาติของจีนระบุว่าพายุหิมะพัดเข้าถล่มหลายพื้นที่ทางตอนกลางและตะวันออกของประเทศโดยในเมืองจางเจียเจี้ยมณฑลหูหนานและมณฑลเจียงซีมีหิมะปกคลุมขาวโพลนไปทั่วบริเวณทำให้เกิดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวแต่ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าหิมะที่ตกลงมาอย่างหนักส่งผลให้ถนนบางสายไม่สามารถใช้สัญจรผ่านไปมาได้ส่วนเจ้าหน้าที่การรถไฟจีนก็ได้เร่งตรวจสอบสภาพรางรถไฟที่จะตัดผ่านเทือกเขาฉินหลิงท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 10 องศาและแจ้งเตือนให้ประชาชนระมัดระวังการ